สนับสนุนโดยใหม่โออิชิกลิ่นซากุระสตรอเบอรี่แค่ขวดเย็นซากุระก็เปลี่ยนสีมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันสเปดมาร์คไม่ใช่แค่พี่อาทิตย์กับน้องก้องพบเท่านั้นเพื่อนๆพี่วักคนอื่นก็มีเรื่องแสบใช้ย่อยเหมือนกันซีนไหนในเรื่องพี่ออฟตัวแย่งซีนตัวแย่งซีนเป็นคนที่บทมีให้กระจ่องหนึ่งไม่เล่นนะเขาจะเล่นของเขาเองเขามีวิธีการพูดมีวิธีการอย่างตอนที่อีพีตูตาบอกว่าอะไรนะเรื่องผู้ชายเคยมีแฟนไหมทำแบบสอบถามเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนมันต้องถึงขนาดไหนวะถึงจะเป็นแฟนกันเนี่ยเกิดนับพวกที่เป็นแบบวันไนท์สแตนด้วยอ่ะก็มีเป็นร้อยว่ะเป็นร้อยไปหาหมออันนั้นฮามากนะในซีนนั้นฮามากคือไม่มีในบทไม่มีให้เขาคิดของเขาขึ้นมาเองคือเขาเล่นตัวเล่นไบค์ออกมาได้เป็นตัวพี่ออฟมากๆเลยครับคนดังๆนะมาดิคือปกติเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนกวนประสาทอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอได้เข้าบทอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่พระเอกของเราไอ้คริสนะครับผมมันเป็นคนกวนเหมือนกันนะครับเราก็เลยเหมือนแบบส่งมุกอะไรไปมันยิงมาส่งมุกอะไรไปมันยิงมาคือเรียกได้ว่าถ้าพวกเราพี่ว้ามาอยู่ด้วยกันนะครับมันจะไม่มีความดีในกองนี้เลยครับมันจะมีแต่ความบันไลครับผมนั่นแหละครับพอเวลาถ่ายสมมติอินเสิร์ตผมคนเดียวเงี้ยไอ้นี่มาละการสมายมายืนตรงนี้ไอ้คริสมายืนตรงนี้มายืนเต้นแล้วพวกผมคือผมต้องทำหน้าขรึมถูกไหมทำแบบให้ผมหลุดอะไรเงี้ยครับการสมายเหรอครับอาทิตย์จัดการดิโวยพอนะเร็วดีๆนะเลิกบีบตูดกูเถอะเป็นคนที่ถ้าเปรียบเหมือนรถก็จะมีแรงม้ามากกว่าคนอื่นจะเป็นคนที่มีความคึกอยู่ในตัวเองคือถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้ายันเที่ยงคืนมันก็อยู่ได้ด้วยพลังเท่าเดิมไม่มีลดลงเลยเล่นคู่กับฟุกก็น่ารักดีครับก็แต่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ครับก็เขาก็จะนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยสไตล์เหมือนในเรื่องเขาเลยคาแรคเตอร์เขานะเหมือนในเรื่องเขาเลยให้เลือกตัวละครคนหนึ่งเป็นแฟนเลือกใครหรอถ้าบอกว่าเลือกเป็นแฟนก็ต้องเป็นผู้หญิงสินะแต่คนที่น่ารักที่สุดในเรื่องก็น่าจะเป็นว่านละมั้งครับก็ตั้งแต่แรกน้องเขาเป็นคนที่แบบว่าแข็งกระด้างและอยู่ดีๆถ้าส่วนตัวผมชอบคนที่แบบกิริยาแบบเปลี่ยนแบบชอบคนมือไม้อ่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยน้องเขาก็เปลี่ยนไปเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นคนแข็งตอนนี้ก็เป็นคนอ่อนไหวแล้วก็ดูน่ารักดีเวลาเขาเงียบๆพูดจาสวัสดีครับมันก็มันกับทุกซีนเลยนะจริงๆแล้วพอโผล่มาแต่ละทีก็วางทุกครั้งเลยมันก็จริงๆสนุกนะที่แบบมันออกมาแล้วมันก็ได้มาวากอีกตัวหนึ่งจริงๆตอนแรกเราเป็นเด็กที่แบบเรารู้สึกเราแอนตี้โซตัสมากนะเราไม่ชอบโซตัสเหมือนว่านเลยแต่ว่าพอมาเริ่มหลังๆมาเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆโซตัสมันก็มีประโยชน์อยู่บ้างแหละมันก็เหมือนกับที่บทมันบอกว่ามันก็ช่วยเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องมันมีเรื่องวัฒนธรรมมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่มันส่งผลดีให้กับเรามันถ่ายไม่ดีนะพี่ทำไมเล่นถึงแม่เลยวะจำไม่ได้แล้วมึงจะเอามาฟุกที่ค่อนข้างจะเป็นสเปเชียลไปอีกโลกแล้วครับจะเป็นคนที่คุยด้วยต้องทำจิตให้ว่างนะครับมีอะไรอย่าคิดเยอะคุยกับฟุกอย่าคิดเยอะอย่าคิดตามด้วยฟังอย่างเดียว
ไม่ต้องเข้าใจกลับไปนะครับ ไม่ต้องได้อะไรกลับไปแค่คุยด้วยแล้วจบกันตรงนั้น ให้มี relationship พอ หาฟุกเข้าซีนคือฟุกอยู่ไหนอ่ะนู่นอยู่ข้างนอกนั่งอ่านหนังสืออยู่ เคยครั้งหนึ่งฟุกนั่งอยู่เฮ้ยมึงมันอ่านหนังสืออยู่เฮ้ยมึงอ่านหนังสืออะไรอ่ะชีวิตหลังความตายเว้ยเพื่อน แล้วก็จะเล่าสรรพคุณของหนังสือเล่มนั้น ใช่ อย่างละเอียด 2 ชั่วโมงไม่จบนะครับ เมื่อกี้ เล่นอะไรกัน คุยกันแล้วก็ขำครับ พอขำปุ๊บเดินถอยหลังไปหาล็อกเกอร์ เล่นกับใครครับ เล่นกับกันสมายครับ คนนี้ไม่น่าเล่นด้วยเลยครับสวยครับ ไหนนะขอดู เฮ้ยพอเล่นปุ๊บแล้วก็ถอยหลังแล้วไปชนล็อกเกอร์แล้วล็อกเกอร์ก็ ขอดูหน่อย แล้วก็นอนเจ็บอยู่ที่พื้น เพื่อนนึกว่า acting เพราะว่าปกติเล่น acting ดีเขาก็เลยเชื่อกันหมดเลย เจ็บไหมอ่ะ ทีนี้เจ็บจริงแต่ว่าไม่มีใครเชื่อเลย แอคชั่นพี่นิวหลับ ผมอึ้งมาก ผมพูดบทไปปุ๊บเป็นไลน์พี่นิวต่อ แต่พี่นิวเงียบ ก็หันไปดูพี่นิวหลับว่ะหลับแบบหลับจริงจังอะครับแอคชั่นแล้ว เห็นแกอยู่2 อย่างไม่กินก็หลับครับ นี่คือบอกเลยว่าอย่าท้าทายกับแดดเมืองไทยนะครับผม อันนี้บอกเลยว่าปกติจะใส่แขนเสื้อยาวประมาณนี้ครับ วันนี้แขนเสื้อของโซตัสของเราสั้นแค่นี้ครับ หลักฐานคือนี่เลยครับดู เราจะเห็นเลยครับว่า มันตัดครับถ้าไม่เชื่อข้างนี้มีข้างครับ มันตัดครับ พี่นิวเป็นคนที่ไม่รู้ว่ากลัวแดดหรือเปล่านะ แต่ครีมกันแดดอะหลอดหนึ่งอะทาหมด วันเดียวหลอดเดียวทาหมด แป๊บโบกแป๊บโบก โปะแบบเหมือนโบกปูนนะครับ ปืนยิงไม่เข้าเอางี้คือทาหลอดหนึ่งอะคือทาได้ทั้งวันชั่วโมงนึงทาอีกแล้ว ผมก็คิดว่า พี่ชอบผม ไม่ใช่เว้ย ยัง มั่วผายเลยกูเนี่ยมั่วเดี๋ยวมั่ว ว่าแต่ว่าพี่อาทิตย์กับน้องก้องภพหลังกล้องจะเป็นยังไง มาฟังเพื่อนๆพี่วากเมาส์กันหน่อย เห็นตอนแรกตอนบวงสรวงอะทุกคนอยู่แกรมมี่อะอยู่ห้องนี้เลยด้วย ผมคิดว่าไอ้คิดอะเฮ้ยมันแอบชอบเราหรือเปล่ามันยังไงนะใส่ตาแปลกๆเราคิดเองมโนแล้วก็มีสิงโตอะไรอย่างเงี้ยครับสิงโตกับคิดก็เลยรู้สึกว่าไอ้2 คนนี้มันต้องเป็นมันแอบรักกันแน่ๆเลยแต่สุดท้ายแล้วคือก็ด้วยความการทำงานเลยฮะมันสนิทสนมกันเขาก็รู้ว่าอะไรอันไหนคืองานอันไหนคือชีวิตจริงครับเพราะว่าแบ่งแยกแล้วก็น่ารักดีครับ พี่คริสกับพี่สิงโตเนี่ยเขาสนิทกันอยู่แล้ว คือรู้จักกันมาก่อนก็คือจะเรียกว่าไงอ่ะมันไม่มีช่องว่างระหว่างกันอ่ะคือมันแบบเวลาอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนกับแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่แบบรักกันอ่ะ หลังฉากเนี่ยก็จริงๆแล้วเขาก็เล่นกันปกตินะครับเล่นกันงุ้มยิ้มกันเล่นกันตลอดเวลาพี่สิงห์ก็จะคอยดึงแก้มไอ้คิดตลอดเวลาไอ้คิดอะไรของมึงเนี่ย อะไรของพี่เนี่ยเล่นกันตลอดเวลางุ้มยิ้มกันตลอดอ่ะคู่เนี้ยทั้งในฉากนอกฉากเลย มองกล้องกล้องอยู่นี่ ก็อย่างถ้าเป็นพี่คริสก็หลับตลอดเวลาจริงๆ คือว่างเป็นหลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่เจอกันแรกๆ ตั้งแต่เจอกันแรกๆก็คือแบบร้องเพลงตลอดเวลาก็ต้องสม่ำเสมอค่ะร้องเพลงตลอดหลับตลอดอะไรเงี้ยพี่สิงห์เนี่ยก็จะเข้าซีนด้วยกันบ่อยมากค่ะแล้วก็พี่สิงห์เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแบบจะต้องทำสมาธิก่อนเข้าซีนตลอดทุกซีนไม่ว่าจะเป็นซีนเล็กซีนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนเข้าซีนก็จะดูบทแบบเป๊ะๆๆๆๆจะต้องแบบคอยแบบว่าเรียกว่าอะไรอะต่อบทกันอะไรเงี้ยตลอดเรารู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจว่าพี่เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแต่เรื่องที่อยากจะมาก็คือพี่สิงห์เนี่ยติดเกมมากเลยค่ะติดมากๆคือโอ้โหเรียกได้ว่าประโยคแรกที่คุยกันก็เรื่องเกมเนี่ยแหละ แล้วนี้นั่งทำอะไร นั่งเล่นเกมดูเป็นเด็กติดเกม ติดเกมไหมครับติดเกมไหม ติดครับกล้องพบจับอาทิตย์ทำเมียแล้ว ครับ ส่วนอาทิตย์ล่ะครับ อยากจับกล้องพบทำอะไรครับ ไม่ได้ครับ ได้ดิ เฮ้ย นี่มัน very special เลยนะ เหรอ
มันทำไม่ได้แล้วอะดิมันทำได้ครั้งเดียวอะ